สวัสดีครับเกษตรกรฝึกหัดครับวันนี้ก็วันที่31 พฤษภาคม 62นะครับก็ช่วงนี้ก็พายุโพดุลนะครับเข้านะครับกอไผ่เราก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ถึงกับเสียหายอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกอไผ่นะครับหลังจากที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่ไว้ลำนะครับแต่ก็มีบางหน่อที่มันเราตัดไม่ทันนะครับพอมันโตมาผมก็ปล่อยเลยก็เป็นการไว้ลำไว้ก็มีไม่กี่กอนะครับที่มันมีหน่อขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วเลยครับหน่อก็เริ่มน้อยลงแล้วก็หน่อเล็กลงเรื่อยๆนะครับอันนี้ตัดไว้น่าจะเมื่อวานนี่แหละแม่มาตัดแต่ลืมเก็บไว้นะครับเอาไปทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองกันนะครับก็ยังพอมีหน่อขึ้นมาบ้างนะครับนี่ก็ตัดไปหลายรอบแล้วแหละนะครับแล้วก็หน่อก็เริ่มจะหมดแล้วก็หน่อมันก็เริ่มเล็กลงเรื่อยๆนะครับบางต้นที่เราบางกอนะครับที่เราตัดไม่ทันผมก็ปล่อยไว้เลยนะครับก็จะมีหน่อแบบนี้นะครับกอนี้ก็มี2หน่อแล้วที่เป็นลำใหม่นะครับส่วนกออื่นๆก็ไม่น่าจะมีนะครับเราตัดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับหน่อมันก็จะเล็กลงอันนี้มันก็ขึ้นมาด้านข้างหน่อที่เราตัดไปใหม่นะครับอันนี้เป็นแหนงมันนะครับประมาณนี้นะครับโพดุลทำอะไรเราไม่ได้ ก็มีใบร่วงหลุดไปบ้างนะครับอันนี้ก็มีเล็กน้อยโอเคนะครับสำหรับไผ่เราก็ยังมีลำใหม่ให้ดูนะครับ ว่าจะไม่ไว้ลำแล้วปีนี้นะครับก็มีบางเกาะที่มีลำนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันอันนี้กิ่งมันหักลงมานะครับมันหักลงมานี่กอข้างล่างซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลมันก็ยังมีหนอนนะครับส่วนลำนี้ที่ลำแม่มันโค่นออกไปทั้งหมดนะมันล้มนะครับแต่เราไม่ได้ถอนโค่นมันออกนะครับมันก็เกิดใหม่แล้วเป็นกอแล้วนะครับตอนนี้นี่ก็เป็นกอแล้วครับมี3-4ลำแล้วก็มีหน่อไหนขึ้นมาสำหรับกอนี้เราไว้ลำทั้งหมดนะครับที่เป็นหน่อไม่ได้สับหน่อปล่อยมันขึ้นก่อนนะครับส่วนกออื่นๆก็ข้างล่างก็อย่างที่เห็นครับก็มีหน่อปลาปลายแล้วก็เป็นลำเก่าครับลำเก่าซะส่วนใหญ่มันแหละเป็นลำเก่าหมดเลยนะครับไม่มีลำใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวหน่อพวกนี้เราคงต้องตัดนะครับตัดไปทำแปรรูปนะครับหน่อไม้ดองอย่างเดียวเลยนะครับหน่อแล้วก็เอาไปแจกญาติพี่น้องบ้างนะครับถ้าใครมาก็ใครมาขอเราก็ให้นะครับเพราะเราก็ไม่ได้กินอยู่แล้วอันนี้ก่อนนี้เราไม่ค่อยที่สั่งก่อนเลยก่อนสุดท้าย เดี๋ยวหมดช่วงหน้าฝนเดี๋ยวให้เขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะทำการสางกอออกบ้างนะครับตัดลำที่มันใหญ่ๆออกไปใช้นะครับมาทำค้างทำอะไรในสวนเรานี่แหละนะครับผมโอเคครับสำหรับกอไผ่ช่วงนี้ก็กลางฤดูฝนนะครับปลายฤดูฝนแล้วมั้งนี่สิงหากันยานะครับก็กลางฤดูฝนแหละนะครับฝนก็เริ่มมาเยอะนะครับหน่อก็เริ่มจะหมดพอจริงๆมันก็ออกนานแล้วแหละครับหน่อไม้ครับผมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ